สวัสดีครับ PPT Channel ครับวันนี้อยู่กับเมาส์จาก Damo Shark ครับ Damo Shark M5 Air ครับเป็นเมาส์ที่รูปทรงแปลกมากครับเพราะว่ารูปทรงเขาถูกออกแบบมาเพื่อการจับแบบ fingertip ครับแล้วก็บอกไว้ก่อนนะครับอันนี้จริงๆคลิปนี้ผมเคยลงไปแล้วรอบนึงนะครับซึ่งคลิปนั้นนะครับผมบอกวัสดุผิดนะครับผมบอกว่าเมาส์ตัวนี้ทำมาจากแมกนีเซียมจริงๆแล้วเมาส์ตัวนี้ทำมาจากคาร์บอนไฟเบอร์ครับเพราะว่าตอนอัดผมก็แบบไม่ได้มีสคริปต์ใช่ป่ะแล้วก็เหมือนสมองมันจำไปแล้วอ่ะมันก็เลยพูดผิดไปทั้งคลิปเลยเพราะฉะนั้นคลิปวันนี้ครับผมอัดรอบ2นะครับแล้วก็อยากให้รู้ไว้นะครับถ้าเกิดผมพูดผิดเมื่อไหร่นะครับอยากให้รู้ไว้ว่าตัวนี้นะครับทำมาจากคาร์บอนไฟเบอร์ครับแล้วก็ตามชื่อคลิปครับเมาส์ตัวนี้ปัจจุบันเบาที่สุดในช่อง PPT Channel ของเราแล้วนะครับวันนี้จะพาเพื่อนๆมารู้จักกับเมาส์ตัวนี้ครับ Damo Shark M5 Air ครับตอนแรกครับผมอยากจะให้เพื่อนๆลองดูหน้าตาของตัวเมาส์เลยนะครับ Damo Shark M5 Air นะครับเมาส์ที่ถูกออกแบบมาเพื่อการจับแบบ fingertip คือการที่แบบใช้นิ้วในการสัมผัสใช้นิ้วในการแตะส่วนอื่นๆบนมือของเราเนี่ยมันจะไม่มีส่วนไหนที่สัมผัสกับเมาส์เลยยกเว้นแค่ปลายนิ้วนะครับก็วิธีการจับก็จับแบบนี้เลยนะครับผมรู้สึกว่าการจับแบบ fingertip มันจะทำให้เรามีอิสระในการเคลื่อนไหวเมาส์มากๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการขยับซ้ายขวาขึ้นลงนะครับคือเราจะขยับแค่นิ้วเพราะฉะนั้นมันจะมีอิสระมากๆเลยแต่ข้อเสียคือมันก็จะขาดความนิ่งขาดความมั่นคงไม่เหมือนพวกเมาส์ใหญ่ๆนะครับอันนี้ก็ต้องยอมรับแต่ผมก็เชื่อได้เลยว่ามีแฟนๆจำนวนหนึ่งที่ชอบเมาส์รูปทรงแบบนี้แล้วก็รอเมาส์เล็กๆแบบนี้อยู่เชื่อได้เลยครับของในกล่องครับก็มีเมาส์1ตัวครับมีแค่สีเดียวนะครับเป็นสีดำแบบนี้แล้วก็เพื่อนๆลองดูผิวมันจะเป็นผิวแบบลายหินหน่อยผมรู้สึกว่าสวยมากนะครับแล้วก็พื้นผิวแบบเป็นคาร์บอนแท้ๆเลยสัมผัสได้ว่ามันมีความเป็นเหล็กสัมผัสได้ว่ามันมีความเป็นเหล็กสูงมากตัวรับ 8K ของ Damo Shark ครับซึ่งตัวรับตัวนี้เวลาเสียบสายนะครับจะแสดงข้อมูลของตัวเมาส์ด้วยสายแท็ก1เส้นครับเบสิกเลยแล้วก็ให้สคอวิวสำรองมาเปลี่ยนนะครับซึ่งสคอวิวตัวนี้จะเป็นพลาสติกหนาแล้วก็จะหุ้มด้วยยางนะครับซึ่งจะแตกต่างกับสคอวิวที่ติดมากับตัวเมาส์เขาจะเหมือนเป็นอลูแล้วก็มีความบางมากเลยเพื่อนๆดูจะมีความบางมีความเล็กนะครับแต่มันจะไม่มียางหุ้มทำให้ถ้าเกิดจะถามว่าอันไหนมีความหนึบกว่ากันก็สคอวิวที่หุ้มยางมันจะมีความหนึบมากกว่านะแต่มันก็อาจจะเพิ่มน้ำหนักขึ้นมานิดนึงใช่ไหมอันนี้ก็จะมีความหนึบมีความติดนิ้วน้อยกว่าแต่ก็จะได้เรื่องของความเบานะครับให้ถุงผ้ามาด้วยครับใส่เมาส์กริปเทปนะครับซึ่งจะครอบคลุมทุกด้านเลยนะครับทั้งด้านซ้ายขวาแล้วก็ส่วนบริเวณสวิตช์คลิกนะครับอันนี้เป็นสติกเกอร์กันฝุ่นนะครับเอาไว้ติดบริเวณร่องตรงนี้นะครับส่วนแถวๆฟีดเมาส์นะครับฟีดสำรองอีก2แบบนะครับทั้งฟีดดอทแล้วก็ฟีดเต็มผืนนะครับซึ่งค่าจากโรงงานจะติดเป็นฟีดดอทแบบนี้มาครับซึ่งเมาส์ที่เบาที่สุดในช่องเราครับมีน้ำหนักอยู่ที่ประมาณ 31.9 ครับตัวเมาส์ครับมีความสั้นมากนะครับเป็นทรงฟิงเกอร์ทิปจ๋าๆเลยนะครับแน่นอนก็เหมาะกับคนที่มือขนาดเล็กมากกว่าขนาดใหญ่นะคือมือผมเป็นคนไซส์ใหญ่นะครับจับเมาส์ตัวนี้คลุมเต็มตัวเมาส์เลยนะครับก็ต้องพูดตามตรงว่าผมจับทรงนี้ไม่ถนัดเลยเพราะว่าผมไม่ใช่สายฟิงเกอร์ทิปแต่ก็อย่างที่บอกครับมีคนที่ชอบรูปทรงแบบนี้แล้วก็รอเมาส์ตัวนี้อยู่นะครับด้านล่างครับเป็นสวิตช์เปิดปิดนะครับกดค้างจะเป็นการเปิดหรือปิดนะครับแล้วก็จะเป็นปุ่มปรับเปลี่ยน DPI ด้วยนะครับกดค้างแป๊บหนึ่งตอนนี้ตัวเมาส์ก็ใช้งานได้แล้วซึ่งแน่นอนครับด้วยความที่มีรูเนี่ยมันก็อาจจะมีฝุ่นเข้าได้นะแต่เขาก็ให้ที่กันฝุ่นมาแค่ส่วนบริเวณตรงนี้นะครับบนล่างส่วนด้านอื่นฝุ่นมันเข้าอยู่แล้วล่ะก็ติดกริปเทปช่วยได้นิดหน่อยซึ่งมันก็เข้าอยู่ดีนะก็ต้องหาลมมาเป่ามาอะไรนิดนึงนะครับวัสดุครับส่วนบริเวณด้านบนนะครับทำมาจากคาร์บอนไฟเบอร์นะครับไม่ใช่แมกนีเซียมนะครับก็อันเนี้ยผมรู้สึกว่ามันจะเป็นคาร์บอนแบบเพียวๆเลยคืออย่างที่ผมเคยรีวิวเมาส์ตัวอื่นๆไปที่เขาบอกว่ามันเป็นเมาส์คาร์บอนอันนั้นมันอาจจะเป็นคาร์บอนผสมแต่ตัวเนี้ยผมรู้สึกว่ามันมีความเป็นเหล็กมีความเป็นคาร์บอนสูงมากๆส่วนบริเวณด้านบนนะครับแล้วก็ผิวมันจะเหมือนเป็นผิวแบบเขาเรียกผมไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่าอะไรมันจะเหมือนผิวขัดเหมือนเป็นหินอ่อนเหมือนกันนะก็มี texture ที่มีความสวยครับแล้วก็มีความฝืดพอสมควรเลยนะส่วนด้านล่างผมเข้าใจว่าเป็นพลาสติกนะครับเมาส์3ตัวนี้ครับวัสดุเป็นคาร์บอนไฟเบอร์ทั้ง3ตัวเลยแต่ผมอยากจะให้ฟังเสียงเวลาผมเคาะตัวเมาส์นิดนึงนะครับคือมันจะมีเสียงที่แตกต่างกันมันจะมีความแน่นแตกต่างกันอันเนี้ยผมรู้สึกว่ามันแข็งแรงแล้วก็มีความแน่นมีความแข็งแรงสูงตัวนี้ครับเจนซองกี้ R7อันเนี้ยคาร์บอนนะครับแต่เพื่อนๆฟังเสียงดิผมรู้สึกว่ามันน่าจะมีความเป็นพลาสติกสูงมากมันก็อาจจะเป็นคาร์บอนผสมพลาสติกเสียงจะมีความต่างกับเมื่อกี้ส่วนตัวนี้ครับ Black Lotus ผมรู้สึกว่ามีความเป็นคาร์บอนมากกว่าเจมส์ซองกี้คือถ้าเกิดเทียบกันนะตัวไหนมีความเป็นคาร์บอนสูงที่สุดผมให้ตัวนี้ลงมาคือ Black Lotus แล้วก็ลงมาคือ IR7 นะครับนั่นแหละครับ3ตัวนี้มีความเป็นคาร์บอนทั้ง3ตัวเลยแต่ตัวไหนจะมีความเป็นคาร์บอนแท้ๆมากกว่ากัน
ตัวลากครับอันนี้รองรับ polling rate สูงสุดที่ 8,000 นะครับจะแสดงผลเรื่องของ DPI polling rate แล้วก็ปริมาณแบตครับซึ่งบอกค่อนข้างตรงเหมือนกันนะครับเรื่องของรูปทรงนะครับรูปทรงแบบเนี้ยมันไม่ค่อยมีแบรนด์ไหนทำนะครับที่ผมรู้ก็จะมีของ G-Whoop HSK Plus นะครับก็ประมาณนี้เลยนะครับเป็นเมาส์ทรง fingertip เหมือนกันนะครับแต่ว่าเจ้า M5 Air เบากว่าอีกนะเซนเซอร์ครับตัวนี้ให้เป็น3950นะครับแล้วก็ชิปเซ็ตเป็น Nordic Series 52นะครับก็ไม่ได้ใหม่เหมือนพวกซีรีส์54เหมือนเมาส์รุ่นใหม่ๆนะเพราะว่าเมาส์ตัวนี้ออกมาสักพักแล้วฮะสวิตช์คลิกครับตัวนี้ใช้เป็น Huono Blue Shell Pink Dot นะครับแล้วก็ด้วยความที่เขาเป็นวัสดุคาร์บอนนะผมรู้สึกว่ามันจะทำให้งานประกอบมีความแน่นหนามากคือผมรู้สึกว่าเมาส์ตัวนี้มีความแข็งแรงมากกว่าเมาส์พลาสติกทั่วไปนะครับเพราะฉะนั้นมันจะส่งผลต่อแรงกดของเมาส์ตัวนี้นะครับอาจจะต้องใช้แรงนิดนึงในการกดนะครับข้อดีก็คือมันจะมีความนิ่งตัวสวิตช์จะมีความนิ่งมากๆนะครับแต่ข้อเสียก็คืออาจจะใช้แรงในการกดมากกว่าเมาส์พลาสติกทั่วไปที่ใช้สวิตช์ Huono นิดหน่อยฟังเสียงคลิกกันครับดูซอฟต์แวร์นิดนึงนะครับเชื่อมต่อผ่านเว็บได้นะหลักๆนะครับหน้าโฮมไม่มีอะไรนะครับหน้าคีย์เป็นเรื่องของการตั้งค่าปุ่มต่างๆนะครับพอยเตอร์เรื่องของการปรับ DPI แล้วก็ polling rate นะครับสูงสุดที่ 8,000 นะครับผมคิดว่าถ้าเกิดใช้ 8,000 น่ะแล้วแบบแบตก้อนเล็กๆแบบเนี้ยผมคิดว่าน่าจะอยู่ได้ที่ประมาณ 10-15 ชั่วโมงถือว่าน้อยมากๆนะมาโครเซตได้นะครับเรื่องของโหมดไฟจริงๆเปิดได้นะครับแต่ก็ไม่แนะนำให้เปิดครับฟังก์ชันนะครับก็พวก Rip Audit 10 นะครับ Low Medium High เพราะว่าใช้เป็น3950นะครับแล้วก็ Sensor Performance Ripple Control Angle Snap Motion Sync สามารถปรับได้นะครับ Scroll Direct Setting นะครับก็เรื่องของ Scroll View ไม่ต้องไปยุ่งนะครับแล้วก็ Angle Adjustment เรื่องของการจับเมาส์แบบเอียงนะครับก็ไม่แนะนำให้ปรับนะยังอุตส่าห์ใส่ eSport Mode มาด้วยนะครับก็ด้วยความที่แบตเล็กนะครับไม่แนะนำให้เปิดละกันแบตตัวนี้ครับให้มาราวๆ300มิลลิแอมป์นะครับถือว่าเป็นก้อนเล็กพอสมควรเลยแล้วก็เขาไม่ได้มีบอกไว้ว่าใช้ได้ประมาณกี่ชั่วโมงครับแต่จากประสบการณ์ก็น่าจะไม่เกิน80ชั่วโมงประมาณนั้นนะครับอันนี้polling rate 1,000 นะแล้วก็ถ้าเกิดใช้polling rate 8,000 ก็อาจจะได้ราวๆ10กว่าชั่วโมงเองความรู้สึกในการใช้งานครับจากการที่อยู่กับเมาส์ตัวนี้นะครับใช้งานไปแบตเกือบหมดเหมือนกันก็ราวๆ50-60 ชั่วโมงแหละสัมผัสแรกนะครับก็ต้องบอกตามตรงว่าจับไม่ถนัดเลยนะครับมันเป็นทรงที่เนี่ยทรงที่แปลกมากนะครับแล้วก็ด้วยความที่มือใหญ่แบบผมมาจับแบบนี้มันไม่ถนัดอยู่แล้วอันนี้เป็นเรื่องปกตินะครับไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรซึ่งก็แน่นอนต้องมีคนที่ชอบรูปทรงแบบนี้พอสมควรเลยซึ่งก็ยินดีด้วยนะครับไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับด้วยราคาของเขานะครับถ้าเกิดใช้โค้ดเนี่ยสามารถกดได้ราวๆ 2,000 กว่าเลยซึ่งผมถือว่าเป็นราคาที่ดีมากๆนะครับถ้าเกิดเปรียบเทียบจากวัสดุของเขาที่เป็นคาร์บอนไฟเบอร์นะครับแล้วก็สเปค3950และก็ราคาเท่านี้ผมถือว่าโอเคมากๆแล้วนะประสบการณ์การใช้งานจริงครับก็เรื่องของสเปคนะครับเรื่องของเซ็นเซอร์เรื่องของการส่งสัญญาณไม่ได้เกิดปัญหาอะไรทั้งสิ้นนะครับก็จะมีแค่เรื่องรูปทรงแหละผมบอกเลยว่าด้วยความที่รูปทรงเล็กๆประมาณเนี่ยมันจะเหมาะกับเกมที่ต้องอาศัยการเคลื่อนไหวเป้าที่รวดเร็วนะครับพวก The Final พวก Overwatch 2พวก Apex อะไรประมาณเนี่ยพวกที่ต้องเคลื่อนไหวเป้าเร็วๆคิดว่าเมาส์ตัวนี้เหมาะมากๆแต่ถามว่าไปเล่นพวก Valorant ได้ไหมผมไปลองมาแล้วเล่นได้นะครับแล้วก็เล่นได้โอเคมากๆแต่ก็ต้องอาศัยระยะเวลาในการปรับตัวนิดนึงนะครับด้วยความที่ตัวเมาส์เขาไม่ได้ถูกออกแบบมาให้ใช้กับเกมที่ต้องอาศัยความนิ่งเหมือนพวก Valo อ่ะสิ่งที่ผมชอบเกี่ยวกับเมาส์ตัวนี้คือเรื่องของงานประกอบนะครับวัสดุคาร์บอนตัวนี้มีความแน่นหนาแล้วก็มีความแข็งแรงมากๆอีกข้อหนึ่งคือเรื่องของราคาอย่างที่บอกไป 2,000 กว่ากับงานแบบนี้ผมรู้สึกว่าคุ้มกับราคาที่จ่ายพอสมควรเลยแล้วก็ผมรู้สึกว่าไอ้วัสดุคาร์บอนตัวเนี้ยมันจะเป็นวัสดุที่เก็บอุณหภูมิพอสมควรเลยเวลาถ้าเกิดเพื่อนๆเล่นในห้องร้อนๆนะครับก็มันจะมีการคลายความร้อนที่รวดเร็วนะครับหรือว่าถ้าเกิดเล่นในห้องแอร์มันก็จะมีความเย็นนิดนึงมันจะเก็บความเย็นนิดนึงซึ่งก็ถือว่าเป็นข้อดีของวัสดุแบบนี้ครับอีกข้อสังเกตคือเรื่องของฟีดเมาส์นะครับฟีดดอทแบบนี้จากโรงงานนะครับผมรู้สึกว่ามันทำให้ตัวเมาส์มีความเร็วพอสมควรเลยด้วยน้ำหนักของเขาที่มันเบามากๆด้วยรูปทรงที่เล็กมากๆนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆเล่นกับพวกแผ่นสปีดแผ่นผ้าสปีดหรือพวกแผ่นกระจกอะเมาส์ตัวนี้มันจะมีความลื่นโคตรเลยนะครับสำหรับคนที่ชอบเล่นเมาส์ช้าๆครับผมแนะนำให้เปลี่ยนฟีดอย่างแรกเลยนะครับเพราะว่าเมาส์ตัวนี้มันลื่นจริงๆนะครับด้วยน้ำหนักด้วยทรงด้วยฟีดดอทแบบนี้ครับมันลื่นจริงๆก็อันนี้ฝากไว้นะครับนั่นแหละครับผมทิ้งช่องทางการซื้อไว้แล้วนะครับราคาประมาณ 2,000 กว่าก็สำหรับสายฟิงเกอร์ทิปไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับแล้วก็เป็นหนึ่งตัวที่แปลกแล้วก็น่าเก็บสะสมพอสมควรครับ Damo Shark M5 Air ครับ